เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทอยากจะรู้วิธีรักษาตัวเองวิธีการดูแลตัวเองคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับสวัสดีครับกลับมาพบกับรายการกายภาพง่ายๆกับบัณฑิตอีกแล้วนะครับคนที่มีอาการปวดหลังปวดร้าวลงขาจากอาการของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทและหลายท่านคงจะเคยดูคลิปวิธีการรักษาวิธีการดูแลตัวเองนะครับแต่ใน EP นี้จะเป็น EP พิเศษนะครับเราจะทำเป็นหลายๆตอนครับจะซอยย่อยเพราะว่าในการรักษาอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีข้อมูลค่อนข้างเยอะดังนั้นผมจะซอยเป็น EP ให้ในช่วงต้นของวันนี้ผมจะสอนเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมันเกิดได้อย่างไรและเกิดกับใครท่านใดที่มีอาการพวกนี้อยู่ควรจะต้องมาศึกษาข้อมูลพวกนี้ไว้เพื่อไม่ให้อาการของเราเนี่ยเป็นมากขึ้นหรือในกรณีที่เป็นญาติของคนไข้นะครับมาฟังมาศึกษาข้อมูลพวกนี้มันจะทำให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้นการรักษาตัวเองเนี่ยมันก็จะดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็จะหายได้ครับสำหรับอาการหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทนะครับมันก็คืออาการของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยแหละครับเนี่ยฮะผมจะให้ดูนะก็คือตัวหมอนรองกระดูกที่อยู่ระหว่างกระดูกสันหลังนะครับมาดูที่ตัวกระดูกนะครับก็คือกระดูกสันหลังเราเนี่ยตั้งแต่คอนะมันจะมีอยู่7ชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็บริเวณอกเนี่ยจะมี12แต่ส่วนที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทแล้วทำให้มีอาการปวดร้าวลงขานี่ก็คือช่วงเอวครับช่วงเอวจะมีอยู่5ชิ้นด้วยกันก็คือตัวที่1 2 3 4 5นะครับอาการของโรคนี้ก็คือเวลาที่หมอนรองกระดูกมันกดทับเส้นประสาทเนี่ยเส้นประสาทมันจะอยู่ข้างกระดูกสันหลังตรงนี้เส้นประสาทสีเหลืองๆตรงนี้มันจะลงไปเลี้ยงที่บริเวณขามันจะทำหน้าที่อยู่2อย่างคือ1รับความรู้สึกอย่างเช่นถ้าเราไปโดนโน่นโดนนี่เราจะรู้ว่ามันมีอะไรทิ่มต่ำเราอีกอันนึงก็คือสั่งการให้มันงอเหยียดได้ถ้าเผื่อว่ามันโดนกดทับตรงนี้เข้าไปปุ๊บมันจะทำให้มีอาการปวดนะครับอย่างที่2มันจะมีอาการชาร่วมด้วยดังนั้นถ้าใครมีอาการของหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทจะมีอาการตามนี้ครับทีนี้ไอ้ตัวทำไมผมถึงพูดว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมคือสิ่งที่เป็นหมอนรองกระดูกเนี่ยถ้าเราเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะมันจะเติบโตครับมันเติบโตเนี่ยมันจะดีมันจะไม่เสื่อมเลยมันจะหายด้วยแต่พอเลยอายุสัก20ขึ้นมานะครับไอตัวหมอนรองกระดูกที่ว่าเนี่ยมันจะเริ่มมีปัญหาเสื่อมแล้วมันจะเริ่มไม่หายด้วยหายก็หายได้ช้าลงดังนั้นถ้ามันเริ่มมีอาการเสื่อมมันก็เริ่มมีการแตกของตัวหมอนรองกระดูกเพราะว่าตัวเอ็นที่มันเคาะตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันเกิดการแตกแล้วก็มีการเคลื่อนของน้ำในหมอนรองกระดูกเนี่ยไปกดทับเส้นประสาทที่อยู่ทางด้านข้างนะครับแล้วก็ทางด้านหลังด้วยดังนั้นถ้าเผื่อมันทับทางด้านข้างซ้ายก็จะปวดร้าวลงขาซ้ายทับทางด้านขวาก็ลงขาขวาหรือถ้าทับตรงกลางเนี่ยจะลง2ขาเลยก็ได้นะครับซึ่งหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับมันมีด้วยกัน4ระดับนะครับระดับที่1เนี่ยก็คือตัวหมอนรองกระดูกนะครับข้างในมันยังไม่มีมันมีการเคลื่อนไหวข้างในแต่ตัวหมอนรองกระดูกทางด้านนอกนี่เฉยๆเลยนะแต่ตัวข้างในมันเริ่มมีการแตกจากข้างในแล้วการแตกพวกนี้มันจะทำให้ตัวหมอนรองกระดูกเกิดการอักเสบครับซึ่งมันจะทำให้มีอาการปวดร้าวได้ด้วยนะแล้วก็จะทำให้ปวดที่บริเวณหลังช่วงที่เป็นหมอนรองกระดูกช่วงนั้นเลยเช่นถ้าเป็น L3 L4 เนี่ยก็จะปวดที่บริเวณ L3 L4 บ่อยๆก็ได้นะครับแล้วในกรณีที่มีอาการอักเสบมากๆอาจจะมีอาการปวดร้าวตามเขาเรียกว่า DID refer pain มันจะเป็นจุดตำแหน่งที่ตัวหมอนรองกระดูกมันมีการอักเสบแล้วมันทำให้ปวดร้าวลงขาได้แต่มันอาจจะลงไม่ลึกแต่ลงแค่บริเวณหน้าขาก็จะเห็นได้ว่ามันมีการปวดร้าวของตัวดิดเองตัวหมอนรองกระดูกมันอักเสบก็ปวดร้าวได้นะครับทีนี้ต่อมาระดับที่2ครับระดับที่2มันจะเริ่มมีการบวมของตัวผนังของหมอนรองกระดูกด้วยนะครับตัวการบวมการปูดพวกนี้มันยังไม่มีแผลข้างนอกนะแต่มันมีแผลอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะแล้วทีนี้ไอ้ตัวปูดออกมาเนี่ยมันจะกดทับเส้นประสาทนะครับถ้ากดทับเส้นประสาทแล้วมันจะทำให้มีอาการปวดร้าวหรือมันอาจจะไม่กดทับก็ได้แต่มันจะเป็นช่วงต้นๆนะครับดังนั้นเกรด2เกรด1เนี่ยมันยังเป็นแค่อยู่ในหมอนรองกระดูกนะครับก็จะมีการกดทับแล้วก็ทำให้ปวดร้าวได้เช่นเดียวกันครับระดับ3นะครับระดับ3ก็คือเวลาหมอนรองกระดูกมันแตกนะครับมันก็จะเริ่มมีการยื่นมากขึ้นแล้วก็มันจะเริ่มมีแผลข้างนอกของตัวหมอนรองกระดูกแล้วนะแต่ว่าตัวเนื้อในหรือน้ำในหมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็อาจจะมีการออกไปบ้างแต่มันยังไม่ได้ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตัวนี้มันจะทำให้เกิดการกดทับค่อนข้างชัดเจนคนไข้จะมีอาการปวดตลอดเวลาเลยนะถ้าเผื่อมันมีการกดทับมากนะครับแต่ว่าในบางเวลาเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าระดับ3-4ขึ้นไปซึ่งระดับ4เลยนะระดับ4ก็คือตัว
เนื้อหมอนรองกระดูกนะหลุดออกมาเลยทั้งที่ตัวหมอนรองกระดูกมันไม่ได้ไปแตะกับตัวเส้นประสาทเนี่ยตัวเนื้อหมอนรองกระดูกมาแตะเลยนะครับก็จะเป็นระดับ 4ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้มีอาการปวดตลอดเวลานอนนั่งยืนพวกนี้มีอาการตลอดเลยวิธีการรักษาถ้าเป็นระดับ 4อย่างเดียวเลยคือการผ่าตัดแน่ๆเลยฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกรดของอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับจริงๆมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะผมขอพูดสรุปย่อประมาณนี้เนาะทีนี้ในส่วนของอุบัติการกับคนที่เกิดโรคพวกนี้ส่วนใหญ่เราจะพบได้ก็คือประมาณสักอายุ40 ปีขึ้นไปเป็นชายหรือหญิงก็ได้ครับแต่ว่าลักษณะงานเนี่ยจะเป็นลักษณะที่นั่งอยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานขาดการออกกำลังกายชอบสูบบุหรี่หรือว่าอาจจะมีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทได้ครับซึ่งจากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายหรือมีภาวะอ้วนแล้วอยู่ดีๆวันใดวันหนึ่งเกิดไปยกของผิดท่ายกของหนักแล้วกล้ามเนื้อลำตัวไม่แข็งแรงนะฮะเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อลำตัวในการยกแล้วเราไปใช้ตัวหลังหรือว่ากระดูกสันหลังหรือหมอนรองกระดูกเนี่ยยกขึ้นมาก็จะทำให้มีเสียงดังลั่นที่หลังปุ๊บแล้วก็จะมีอาการปวดร้าวที่หลังซึ่งหลายๆท่านก็จะให้ประวัติแบบนี้ในการมารักษากับนักกายภาพบำบัดบ่อยๆครับเป็นยังไงกันบ้างครับมีใครที่อยู่ในช่วงเกณฑ์อายุหรือว่าความเสี่ยงแบบนี้กันบ้างถ้าใครที่มีความเสี่ยงแบบนี้ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มีอาการปวดก็ลองไปศึกษาดูว่าเราอยู่ในเกรดไหนอาจจะถามคุณหมอที่เราตรวจประเมินด้วยเลยก็ได้นะครับสำหรับการรักษาโรคหมอนรองกระดูกสันหลังระดับเอวทับเส้นประสาทนะครับวิธีการรักษามันก็จะแบ่งออกเป็น2วิธีหลักๆเลยก็คือ1นะฮะเรารู้จักกันดีคือการผ่าตัดครับการผ่าตัดก็จะมีทั้งแบบเปิดแผลใหญ่แล้วก็แบบ2 กล้องครับซึ่งนวัตกรรมสมัยนี้การผ่าตัดแบบ2 กล้องก็จะฟื้นตัวเร็วครับผ่าปุ๊บอาจจะนอนโรงพยาบาลวัน2 วันก็ได้กลับบ้านแล้วการที่เกิดแผลการบาดเจ็บมันก็จะน้อยลงนะครับในการรักษาแบบผ่าตัดนะครับคุณหมอจะวินิจฉัยการรักษาแบบผ่าตัดแบบเร่งด่วนอยู่3หลักการด้วยกันนะครับอันที่1นะครับก็คือในกรณีที่คนไข้มีการปวดร้าวลงขาปวดมากจนทนไม่ได้อยู่ท่าไหนก็จะมีอาการปวดเนี่ยคุณหมอก็จะพิจารณาว่าอาจจะให้คนไข้เนี่ยผ่าตัดได้นะครับข้อ2นะครับก็คือในกรณีที่ตัวหมอนรองกระดูกแตกกดทับเส้นประสาทแล้วทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเขาเรียกว่าขาอ่อนแรงครับคือกระดกข้อเท้าไม่ได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่อนข้างชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับอีกข้างหนึ่งพวกนี้ก็จะเป็นเกณฑ์ในการผ่าตัดอีกข้อหนึ่งครับและข้อ3นะครับก็คือการที่คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายครับอันเนื่องมาจากการกดทับของเส้นประสาทที่มาจากตัวหมอนรองกระดูกแตกทับเส้นประสาทนี่แหละครับในส่วนของการมีปัญหาเรื่องของระบบการขับถ่ายนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นการควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ฉี่ไม่ออกหรือว่ากั้นปัสสาวะไม่ได้เลยหรือว่าถ่ายไม่ออกพวกนี้คุณหมอก็จะประเมินแล้วก็อาจจะแนะนำในเรื่องของการผ่าตัดให้ครับส่วนการรักษาที่2นะครับที่ได้รับความนิยมแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย90%เลยคือจะทำกันแค่นี้คือการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดก็ได้แก่การรักษาแบบใช้ยาและทำกายภาพบำบัดครับการใช้ยาก็จะมีทั้งยาลดอาการปวดยาลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อยาบำรุงปลายประสาทนะครับซึ่งทางนี้คุณหมอก็จะเป็นคนจ่ายยาให้เราส่วนในทางกายภาพบำบัดเนี่ยก็จะมีเทคนิคการรักษาต่างๆมากมายวิธีการดูแลตัวเองการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดการออกกำลังกายนะครับในส่วนนี้จนกว่าอาการจะดีขึ้นแต่ว่าในการรักษาแบบไม่ใช้ยาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะต้องใช้เวลาครับเราจะไม่ได้ทำกันแค่วัน2 วันแล้วมันจะดีขึ้นเราจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์แล้วแต่ว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยมันเป็นมากน้อยแค่ไหนครับก็จากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับสรุปได้ว่าถ้าเราสามารถรู้โครงสร้างของตัวหมอนรองกระดูกสันหลังแล้วรู้ตำแหน่งที่เราเป็นเนี่ยเช่นไปหาคุณหมอตรวจประเมินอาจจะตรวจด้วยวิธีการ MRI หรือตรวจด้วยทางคลินิคอลเนี่ยแล้วสงสัยว่าเรามีอาการปวดจากหมอนรองกระดูกเสื่อมกดทับเส้นประสาทที่ระดับไหนเนี่ยเราก็จะต้องไปทำการรักษาซึ่งการรักษาส่วนใหญ่นะครับ 90% เลยคือทำกายภาพบำบัดกับทานยาก็จะดีขึ้นแต่ว่าเราต้องใช้เวลานะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการทำกายภาพบำบัดตัวเองนะวิธีการดูแลตัวเองแบบละเอียดให้นะครับแต่ว่าจะเป็นตอนๆก็ใครที่อยากจะรู้วิธีการดูแลตัวเองก็สามารถจะกดติดตามพวกเราแล้วก็จะไม่พลาดคลิปของเราแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบวิธีการดูแลตัวเองแบบนี้ฝากกดติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะทาง Facebook TikTok หรือว่าทาง LINE นะครับชื่อบัณฑิตกายภาพครับและในทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับในช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้รับคำแนะนำอยากปรึกษาอยากพบนักกายภาพบำบัดสามารถปรึกษาพวกเราได้ที่บัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดทั้ง4 สาขานะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านข้างนี้ครับโดยสามารถโทรจองคิวรักษาได้ที่หมายเลข 0853699977 ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ